วันนี้ก็มาทำก๋วยเตี๋ยวหมูสับเราต้องมีเส้นก๋วยเตี๋ยวที่จะมาเป็นแทนข้าวนะคะใช้เส้นใหญ่กับเส้นบะหมี่จะอร่อยแล้วก็ใช้ซีอิ๊วดำโรยไปแล้วก็ใช้มือขยำให้มันเข้ากันแล้วก็เอาไปลงกระทะให้ร้อนให้เส้นนิ่มนิดนึงแล้วก็มาทำตัวหมูสับมีหอมใหญ่มีกระเทียมผัดหมูให้สุกก่อนปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
แล้วก็ใส่แป้งมันละลายให้น้ำมันเหนียวนิดนึงเป็นครีมนิดนึงอะค่ะก็จะมีแค่นี้เองลองมาผัดดูมันง่ายๆค่ะง่ายนิดเดียวกินเลยนะคะ เส้นอร่อยเส้นอร่อยหมูนุ่มเลย เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยเราต้องกินแบบเงียบๆให้ดูมีมารยาทที่บ้านบอกเราต้องกินแบบเงียบๆเราต้องกินแบบเงียบ ก็เหมือนไม่มีคนคุยด้วยอ่ะ เวลาพี่พูดอย่างเงี้ยพี่จ๋าทำคายพี่ก็พูดอย่างนี้ไปเรื่อยพี่ไม่ควรทำงานใช่ปะตอนนี้ชอบลดความมันเหรอแม่เป็นน้ำมันที่อร่อยตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไม ตอนแรกอ่ะจะแบบรู้สึกว่าถ้าถ่ายอ่ะใส่เครื่องปรุงคลุกมันจะแบบดูน่าอร่อยใช่ป่ะแต่มันคืออร่อยเลยอ่ะ เราพูดก็อยากใส่อ้าว พริกป่น ให้บอกว่ามันไม่ควรต้องใส่เครื่องปรุงเลยเว้ย มันอร่อยอยู่แล้วไงพอพูดถึงอะพี่ก็เลยถึงน่าใส่พริกป่น โอ้ให้บอกว่าไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเลย ไม่ธรรมชาติเลยอ่ะไม่แต่นี่คือกินโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยนะ